นี้เห็ดลดน้ำใช้สปริงเกอร์ลดนะคะลดไว้ประมาณสัก3 วันเห็ดก็ออกแล้วอันนี้อยู่ที่สวนฝนจะไม่ตกเลยนะคะแต่ว่าใช้น้ำลดเนี่ยค่ะตัวสปริงเกอร์เปิดสปริงเกอร์ลดไปเลยประมาณ3 วันเห็ดก็จะออกค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าอ๋อเจอแล้วค่ะนี่นะคะนี่คือเขาอยากจะปลูกเย็นแล้วแต่ว่าเขาไม่มีน้ำนะคะใช้น้ำประปาลดนะคะ2 ดอกดูดอกเลยนะคะโอเคลองมองหาดูแถวนี้นะคะว่าจะออกไหมมองเห็นละ1 ดอกเห็นไหมคะเห็นไหมเอ่ยเปิดให้ดูนะคะนี่เจอแล้วดอกใหญ่ซะด้วยไม่ทราบว่าเรียกเห็ดคูนอะไรนะคะดอกใหญ่มากเลยโอเคค่ะเดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะคะเดินพัดโอเคนะคะอันนี้เป็นบริเวณที่เห็ดออกนะคะใช้แสแลนกันลมไว้ลมมันพัดแรงมากเลยค่ะดูก่อนว่ามีหรือไม่นี่ก็มีนี่นะคะมีอยากจะออกแต่ว่าเขาไม่มีน้ำปิดไว้ก่อนค่ะแห้งหมดตรงนี้โดนขึ้นมาเปิดดูหน่อยสินี่ไงเจอแล้วโอ้โหมี3 ดอกมี3 ดอกนะคะปิดไว้ก่อนลมแรงมากบริเวณรอบๆจะเลาะดูนิดนึงค่ะอันนี้เป็นต้นยางนาที่สวนค่ะน่าจะมีอยู่แถวนี้เลยสักดอกเจอแล้วนี่ไง